เดี๋ยวก่อนกะเริ่มสวัสดีครับผมชื่อน้องต้นน้ำครับป้าน้ำวาดรูปอะไรคะลูกำไซรันเทสครับวาดรูปไซเลนเฮดตัวไหนไซเลนเฮดคะไซเลนเฮดต้นน้ำมีกี่ตัวคะ4 ตัว4 ตัวมีใครมั่งเนี่ยมีตัวไหนมั่งพ่อแม่พี่น้องมีพ่อแม่พี่น้องแล้วไซเลนเฮดต้นน้ำกำลังจะไปทำอะไรที่ไหนคะเนี่ยไม่กินขนแล้วเทสมีรูปอะไรบ้างคะในเนี้ยนอกจากไซเลนเฮดมีรูปอะไรอีกคะต้นน้ำมารูปอะไรอีกถนนอะไรอีกคะท้องฟ้าอันไหนท้องฟ้าเนี่ยอันนี้หรือเปล่านะ no อันไหนคะบนหัวครับสกายไหนลองชี้ให้ดูหน่อยค่ะท้องฟ้าสีอะไรคะสีฟ้าหรือสีเขียวนะสีเขียวอันไหนสีเขียวหรือสีฟ้าต้นน้ำอันนี้ตัวอะไรอะคะลูกสัตว์ประหลาดตัวอะไรนะคะสัตว์ประหลาดสัตว์ประหลาดสีอะไรคะแดงสีแดงโอเควันนี้ต้นน้ำมานำเสนอรูปอะไรคะไซรันเทสครับผม โอเคครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายจบแล้วบายจบแล้วเหรอเว้ย